สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับรายการงั้นวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเรามากินอันนี้นะไม่รู้อร่อยเปล่ากินกันเปิดไปเกือบหมดแล้วนะใช่ไหมแก้มอันนี้ลูกบอลอยู่ราคานะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปแกะห่อเลยแก้มกินเถอะอร่อยมากเลยนะงั้นเอาไปให้พ่อปองลองชิมดีกว่าพ่อหนูมีอะไรให้ชิมอร่อยมากเลยพ่ออันนี้อร่อยอีกครึ่งนึงให้แม่รอกินอยู่โกหกอะไรหรือเปล่าเนี่ยอร่อยจริงๆอันนี้ให้แก้มแก้มกินเนี่ยผ่านมา3 คนเลยเนี่ยชิ้นหนึ่งอร่อยเห็นนะโอ้โหอร่อยใช่ไหมสุดยอดไม่ต้องถุยอร่อยแฮะเห็นไหมอร่อยเดี๋ยวกินให้ดูละ5 บาทเองนะถูกดูครับสีเหมือนอะไรแก้มสีมันเหมือนอะไรแก้มสีมันเหมือนอะไรเนี่ยไม่ใช่ละเหมือนกาแฟแต่รสสีเหลืองอร่อยกว่านะนะครับลูกบอลโยคะหมดละร้านป้าแต๋วว่านี่แม่ผมเขาก็ขายพวกคาบูนะครับแม่ผมถ้าอยากซื้อก็บอกกันมากันได้นะนะหนูนะครับกดกองตรงนี้นะครับบ๊ายบายพอได้เดี๋ยวโยคะให้ดูค่ะเดี๋ยวนะบ๊ายบาย